มันจะดีขนาดไหนนะครับถ้าเรามีธนูเพียงแค่ลูกเดียวนะครับแต่ว่าเราสามารถยิงได้ไม่จำกัดครับเราอุตส่าห์มีธนูดีๆนะครับอุตส่าห์ไปเก็บมานะครับของดีๆนะครับแต่ติดปัญหาที่ลูกธนูครับวันนี้ผมมาแก้ปัญหานี้ให้ครับเดี๋ยวผมพาไปเก็บลูกธนูแบบไม่จำกัดครับทำตามได้เลยครับสถานที่นะครับจะอยู่ตรงจุดนี้ครับเวลาเราวิ่งผ่านตรงนี้อาจจะไม่ได้มองนะครับแต่ของผมในคลิปเก็บไปแล้วครับถ้าใครยังไม่ได้เก็บก็มาเก็บตรงจุดนี้ครับเราสามารถเช็คได้ครับไปที่ชาเลนจ์ครับแล้วก็ไปที่โบครับแล้วก็ดูว่าอันขวาสุดนะครับขั้น5มีแล้วหรือยังนี่ครับรางวัลเมื่อเราทำชาเลนจ์เสร็จนะครับวิธีการนะครับก็คือกำจัดศัตรู5ตัวในระยะมากกว่า20เมตรด้วยธนูครับก่อนอื่นเลยเราจะต้องอัพสกิลตัวนี้ครับ Marksmanship ครับให้เป็นเลเวล2แล้วก็ชาร์จช็อตนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นโฟกัสช็อตครับเมื่ออัพ3สิ่งนี้แล้วนะครับให้ไปหาศัตรูที่อยู่รวมกลุ่มกันครับอย่างในตัวอย่างนะครับผมเอาแมลงหุ่นยนต์ที่มันบินอยู่รวมกันครับแล้วก็กดชาร์จนะครับแล้วก็กดยิงทีเดียวครับก็จะผ่านเควสแล้วครับเมื่อผ่านแล้วนะครับให้วิ่งหาที่ปลอดภัยครับแล้วก็กดรับของครับเราจะได้เกเตอร์อินฟินิตแอโร่นะครับ1อันนะครับแล้วก็จะได้อาร์ติแฟกต์อีก1อันครับหลังจากนั้นนะครับให้เดินทางไปที่แมมมอธครับหาธนูไป1อันนะครับที่เราจะใช้นะครับแล้วก็เอาเกเตอร์อินฟินิตแอโร่นะครับใส่เข้าไปครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบให้ดูครับในการทดสอบนะครับผมใช้ธนูระเบิดนะครับเอามาแค่1ลูกครับติดตั้งพร้อมกับธนูที่เราใส่อบิสเกียร์เข้ามานะครับเกเตอร์อินฟินิตแอโร่ครับการทดสอบนะครับผมจะยิงครับยิงแบบรัวๆครับจากการที่ยิงไปเรื่อยๆนะครับได้ธนูกลับมาด้วยครับแล้วก็นี่ครับผลทดสอบครับธนูระเบิดนะครับยังอยู่ที่1เหมือนเดิมครับส่วนไอ้ที่มีปัญหานะครับน่าจะเป็นตัวนี้ครับ Gator Infinite Arrow ครับจากที่เราได้มานะครับเต็ม100ครับตอนนี้ Durability นะครับเหลือ49ครับผมเลยลองเอาไปทำการซ่อมนะครับที่ Envil นะครับผลการซ่อมนะครับออกมานะครับปรากฏว่านะครับ Durability นะครับก็ยังอยู่ที่49ครับไม่ขึ้นไปเต็ม100นะครับแล้วใครสงสัยนะครับว่าอีกอันนึงล่ะไอที่รับอาวุธนะครับมันจะช่วยได้ไหมผมก็ลองให้เลยครับทั้งที่รู้ว่ามันไม่ได้ครับจะได้ไม่ต้องไปลองกันนะครับปรากฏว่าได้แค่พลังโจมตีขึ้นมา4ครับ Durability นะครับไม่ขึ้นครับยังอยู่ที่49ครับแล้วถ้าเกิดว่าคนไม่รู้นะครับแล้วกำลังยิงแบบเพลินๆนะครับกำลังเข้าได้เข้าเข็มกับศัตรูนะครับหรือกำลังสู้กับบอสอยู่นะครับแล้วก็ยิงแบบนี้ครับรัวๆไปเรื่อยครับลองดูอันนี้ครับหลังจากที่ยิงไปแล้วนะครับปรากฏว่ามีแจ้งเตือนครับ Gator Infinite Arrow Destroy นะครับนั่นก็คือ Abyss Gear Gator Infinite Arrow ครับที่เราได้มานะครับถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วครับทำให้ธนูที่ผมเอามา1ลูกนะครับหายไปด้วยแล้วครับตอนนี้แล้วลูกธนูแบบไม่มีวันหมดนะครับมันมีจริงหรือเปล่านะครับผมได้ทดลองเป็นแบบนี้ครับผมใช้แบบ 40% นะครับและ 60% ครับที่จะได้ลูกธนูคืนครับทั้ง2อันนี้นะครับจะรวมกันเป็น 100% ครับแล้วก็จะเอามาทดสอบแบบเดียวกันนะครับกับเมื่อสักครู่นี้ครับโดยการใช้ลูกธนูที่เหลืออยู่นะครับที่เป็นธนูพิษครับผมเริ่มทดสอบด้วยการยิงครับแล้วก็ยิงแบบรัวไปเลยครับรัวไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไปดูที่ Abyss Gear Infinite Arrow ระดับ2และระดับ3นะครับปรากฏว่าตรงนี้ไม่มี Durability นะครับให้เราเห็นนะครับทั้ง2อันนะครับผมก็เลยเอากลับมายิงต่อครับเพื่อให้มั่นใจนะครับว่ามันไม่แตกจริงๆนะครับแล้วก็รัวเหมือนเดิมครับแล้วตอนนี้ก็เลยกลับไปดูครับว่าธนูนะครับที่เราเหลืออยู่1ลูกนะครับตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิมครับ1ลูกครับแล้วก็ Infinite Arrow ไม่แตกด้วยครับถ้าเราอยากจะได้นะครับผมแนะนำให้ไปเคลียร์ที่โหนดนี้ครับ Time Wall Rune นะครับอยู่ในเขตทะเลทรายครับขั้นตอนการหานะครับก็คือเราจะต้องส่งคนงานเข้าไปทำครับเราจะต้องใช้คนงานทั้งหมด10คนนะครับระยะเวลา3วันครับแล้วเราจะได้ก็คืออาร์ติแฟกต์นะครับเป็นการันตีนะครับแล้วก็จะมีบูปินด้วยนะครับ
และอื่นๆอีกหลายอย่างเลยครับคนงานนะครับจะต้องมีความสามารถพิเศษก็คือ exploration ตัวนี้นะครับเรากดไปเลยครับอย่างน้อย1ตัวครับที่ต้องมีความสามารถนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสีขาวครับเมื่อผ่านเกณฑ์นะครับหลังจากนั้นส่งคนไปได้เลยครับเมื่อส่งคนงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับระยะเวลานะครับจะอยู่ที่72ชั่วโมงครับผมก็เลยเลือกที่จะไปนอนแทนครับหรือว่าใครอยากจะทำอย่างอื่นก็ได้นะครับถ้าไม่ได้รีบใช้นะครับหลังจากที่เรากดนอนนะครับเราจะมีให้เลือกครับ3ชั่วโมง6ชั่วโมงและ12ชั่วโมงนะครับถ้าใครรีบๆก็กด12ชั่วโมงไปเลยครับหลังจากนั้นนะครับให้เราหมั่นมาเช็คตรงนี้นะครับว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะครับถ้าเหลือต่ำกว่า12ชั่วโมงนะครับเราสามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยครับให้กลับมาที่เตียงนอนนะครับแล้วก็กดนอนครับให้เวลานะครับเหลือต่ำกว่า12ชั่วโมงครับแล้วอย่าลืมกดเซฟไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้านอนครับและหลังจากที่เราตื่นนอนขึ้นมานะครับคนงานเราก็จะทำงานเสร็จเรียบร้อยครับให้เราไปดูที่กล่องในแคมป์นะครับว่าเราได้ของอะไรมานะครับจากที่คนงานไปทำในโหนดมาครับถ้าโชคดีก็จะได้มาแล้วครับเกียร์บูปินนะครับ Infinite Arrow ครับหลังจากที่เราได้มานะครับให้เราออกมาทำการเรียนรู้ครับเราก็จะได้แล้วครับสูตรในการคราฟ Infinite Arrow ครับเราไปที่แม่มดนะครับแล้วก็ไปที่คราฟครับแล้วก็อันแรกนะครับเราจะต้องคราฟสวิปครับโดยใช้ส่วนผสมนี้นะครับผมใช้นะครับพิโอนี่1อันนะครับอะบิเซล1นะครับแล้วก็ไดมอนด์ครับ1ครับเราทดลองคราฟก่อนครับ1อันนะครับสำหรับอันที่2นะครับวีเกอร์นะครับจะใช้อะบิเซล1อันครับเอพิโดดนะครับ1อันแล้วก็สกายรูทนะครับ1อันครับสำหรับชิ้นที่3ครับคอมโพชัวนะครับจะใช้นะครับอะบิเซล1ครับเอพิโดด1ครับพาร์เมอร์ลีฟนะครับ1หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับสวิป1วีเกอร์1นะครับคอมโพชัว1นะครับเราก็ทำการคราฟ Infinite Arrow นะครับขั้นที่1ได้เลยครับแล้วตอนนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่าสูตรนะครับใช้อะไรบ้างนะครับเราจะต้องคราฟ Infinite Arrow ขั้นที่2นะครับ3อันโดยการใช้ Infinite Arrow ขั้น1นะครับ6ชิ้นครับเท่ากับว่าเราจะต้องคราฟสวิปวีเกอร์นะครับคอมโพชัวนะครับอย่างละ6ลูกครับแล้วเมื่อเราได้ Infinite Arrow ขั้น1มาแล้วนะครับ6ลูกนะครับเราจะต้องเอาไปทำการคราฟครับเพื่อให้ได้ Infinite Arrow ขั้นที่2นะครับ3ลูกครับและเมื่อเราได้ Infinite Arrow นะครับขั้น2มาแล้วนะครับ3ชิ้นนะครับเราจะต้องคราฟเป็นขั้น3นะครับ1ชิ้นโดยการใช้ Infinite Arrow ขั้นที่2 2ลูกครับหลังจากที่เราคราฟได้ขั้น3แล้วนะครับจะได้ 60% และก็ขั้น2อีก1ลูกนะครับ 40% ครับให้เราทำการใส่ที่ธนูที่เราจะใช้ได้เลยครับและสำหรับวัตถุดิบนะครับที่จะนำมาใช้นะครับผมจะแนะนำที่ในการเก็บนะครับ2ชิ้นนะครับก็คือ Palmer Leaf นะครับจะอยู่ที่โหนดด้านล่างของเมืองเดมินิสครับต้นไม้ใหญ่ๆนะครับหากมีหมวกโพโลลินด้วยแล้วนะครับจะทำให้เก็บได้ง่ายขึ้นครับเมื่อเอาตะเกียงส่องครับแล้วก็กดเก็บตรงนี้ครับคำว่า Search นะครับกดเก็บก็จะทำการค้นหาครับบางครั้งก็ได้ครับบางครั้งก็ไม่ได้ครับวัตถุดิบชิ้นต่อไปนะครับสกายรูทครับเราจะต้องใช้พั่วนะครับในการไปขุดด้วยนะครับถ้าใช้หมวกส่องเราก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นครับว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับสำหรับสถานที่เก็บนะครับจะอยู่ที่ไพลูนนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ครับใกล้กับจุดวาร์ปตรงนี้ครับแล้วอีก1ลูกธนูนะครับ Replenishing Arrow ครับที่ก่อนหน้านี้เราไปทำเควสที่เป็นรีเสิร์ชกันมานะครับที่หมู่บ้านโพโลลีนครับตัวนี้ก็จะเป็นธนูแบบInfinity เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นแบบการนับจำนวนถอยหลังครับเดี๋ยวผมจะทดลองด้วยการใช้ธนูที่ไม่มี Infinite Arrow แล้วนะครับแล้วก็ทำการยิงไปเรื่อยๆครับแล้วก็มาดูครับว่าผลเป็นยังไงนะครับตัวลูกธนูนะครับเป็นลูกธนูแบบธรรมดาครับไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆครับเจ้า Replenishing Arrow นะครับจะลดลงมาเหลือ23ครับจาก50ครับหากใช้จนหมดเหลือ0นะครับเราจะต้องรอเติมครับหลังจากที่ผมได้ Blueprint Infinite Arrow มานะครับผมก็สามารถที่จะครับ Abyss Gear ที่เป็น Infinite Arrow นะครับแล้วมาใส่ในธนูทั้ง3แบบได้เลยครับแบบแรงนะครับเน้น Attack อย่างเดียวนะครับและอีกธนูหนึ่งเป็นแบบยิงเร็วครับหรืออีกธนูหนึ่งจะเป็นแบบเน้นคิครับผมเลยสามารถ
มาครับใส่ได้ในทั้ง3ธนูครับและไม่ต้องกลัวอีกแล้วครับว่าลูกธนูที่มีอยู่นะครับจะหมดไปครับและก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับธนูทั้ง17แบบนะครับใครที่ยังไม่มีธนูดีๆนะครับลองดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับตรงดีสคริปชั่นครับด้านล่างนี้นะครับแล้วก็เอามาใช้กับธนูที่ไม่มีวันหมดแบบของจริงครับใครที่คิดว่าคลิปแบบนี้พอเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆแล้วจะได้ดูกันได้ทันทีเลยครับ